สวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีในช่วงกลางวันนะครับนี่จะเป็นวันอาทิตย์หยุดงานเนาะก็เลยคิดเอาเร็วว่ามาล้างรถขนาดเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งให้วิธีการล้างรถน้ำกันฮะเหลืองเงินนะครับกดเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องผมกับอ่านออกแน่บ่ออกแน่นะฮะอ่านออกแน่บ่ออกแน่ก็เดาๆไปนะฮะมีล่าง300แชมพูนะครับล่างแว็ก500เยนนะครับผมก็เลือกที่แว็กใช้ออปชั่นเพิ่มอย่างกับบ่ใส่นะฮะบ่นะครับมีอุปกรณ์เสริมอย่างบ่นะครับใช้เงิน500เยนนะครับนี่นะฮะเงิน500เยนญี่ปุ่นนะครับ500เยนใส่ถึงนี่นะครับเอาเงินมาถึงใส่เงิน500เยนถูกต้องแล้วก็ใบเสร็จรับเงินออกมานะครับประตูก็เปิดแล้วครับบ้านเปิดในห้องไปล้างรถแล้วเข้าไปได้ครับเบิ้งนะพี่น้องข้างนะครับแล้วก็ไปสีเขียวๆนะฮะถ้าเข้าถึงมองที่เขาจะให้ยุดมันจะขึ้นเป็นสีแดงครับถึงแล้วสีแดงแล้วนะครับเย็บจบต้องล้างตัวปรับของผมว่าเป็นอัตโนมัตินะฮะต้องใส่มือพับอึ๊บมาแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ้งในมุมภายในกันนะครับแล้วก็จะเบิ้งในมุมภายนอกนั่นแหละเนาะล้างแชมพูแล้วก็เคลือบแว็กขนาด500 เยนเป็นเงินไทยกับตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยน100 เยนก็ได้อยู่ที่25 บาทนะครับ100 เยนค่าล่างกันที่125 บาทครับที่ประตูบนนี้ที่ประตูบนนั้นน้ำเข้ามาเลยปิดประตูบนเนี่ยเปียกรถเลยจับความสูงความใหญ่ความยาวของรถนะฮะเพื่อจะให้ยางปัดนี่ก็หมุนไปตามรูปทรงของรถนะฮะปัดเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นเป้าลมนะครับเป้าลมออกนะครับนั่นคือเป้าลมที่เป้าเต็มหัวเลยนะครับจนไปถึงท้ายรถนะครับใส่ปั๊มลมขนาดใหญ่นะครับเครื่องผลิตลมมากแล้วก็เป่าใส่ลมเป่าเป็นว่าเป่าได้ข้างบนครับข้างๆกับเป่าน้ำนะครับนี่เป็นช่องลมเป่า
แล้วนะครับตรงนั้นก็จะเป็นป้ายสีเขียวเนาะต้องขยับรถออกทางบ้านคือขั้นตอนการเสร็จนะครับป่านนี้มันก็จะมีสถานที่ให้เข้าเสร็จพร้อมนะครับแล้วก็มีผ้าคนไว้บริการนะครับแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นให้หยอดเหรียญนะครับเป็นถือว่า เฮ็ดเอาใจลูกค้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ้งมังล่างพุ่มพร้อมกับมีเลยสิพาไปเบิ้งครับตรงนี้ก็เป็นมังล่างพุ่มเนาะนะครับใส่บริการฟรีล่างพุ่มนี่ก็ที่เป็นดูดฝุ่นนะครับจ่ายไปที100 เยนหรือว่า25 บาทนะครับนี่เดี๋ยวจะเป็นผ้าเซ็ตได้บ้างครับมีไว้ให้บริการผ้าเป็นผ้ามันๆนะฮะกะใส่ของเพื่อนกับย่าร้อยกับบ้านกันแล้วกันนะฮะเป็นไว้เอาเซ็ตที่เดี๋ยวจะสิ้นรถนะครับเป็นดูดฝุ่นนะครับผมใส่ไปที100 เยนหรือว่า25 บาทให้กดไปหาหน้าที่เนาะนะครับกดปุ่มสตาร์ทนะครับทำการฝุ่นระบาดแล้วแนวเปิดครับดูได้รอบข้างนะครับ100 เยนดูดฝุ่นได้5 นาทีนะครับเสร็จแล้วครับไปล้างรถบวกแว็กพนาวาบวกแว็กแล้วก็ดูดฝุ่นพร้อมเรียบร้อยครับสเต็ปบาคอนคู่ใจนะครับสีดำโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะนะครับก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเขาด้วยครับเด้อพบกันไหมคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ